สวัสดีค่ะรองศาสตราจารย์ดร.วาริชาวงศ์พยัคฆ์จากภาควิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการในเรื่องของการเรียนการสอนอาจารย์รับผิดชอบวิชาหลักๆ 3-4 รายวิชานะคะซึ่งประกอบไปด้วยทฤษฎีสถาปัตยกรรมจิตวิทยาสถาปัตยกรรมและสภาพแวดล้อมและการอยู่อาศัยและสถาปัตยกรรมค่ะสำหรับวิชาทฤษฎีสถาปัตยกรรมซึ่งในคลาสเราก็จะคุยกันในเรื่องของทฤษฎีพื้นฐานนะคะหลักการหลักคิดซึ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบเป็นปัจจัยสำคัญในการออกแบบในการก่อรูปร่างของสถาปัตยกรรมร่วมสมัยสำหรับรายวิชาจิตวิทยาสถาปัตยกรรมและสภาพแวดล้อมจะเป็นวิชาที่เปิดประตูเปิดประเด็นให้นิสิตเห็นแง่มุมต่างๆเกี่ยวกับคนไม่ว่าจะเป็นความต้องการของคนพฤติกรรมการรับรู้ของคนเมื่อคนเราเนี่ยมาจากต่างสังคมวัฒนธรรมกันความชอบความคุ้นเคยรวมไปถึงวิธีในการใช้สอยสเปซวิธีในการใช้แล้วก็ปรับประยุกต์ตัวเขาเองเข้ากับสภาพแวดล้อมกายภาพเนี่ยมันก็จะมีวิถีทางที่แตกต่างกันส่วนอีกวิชาหนึ่งที่พูดถึงในเรื่องของการอยู่อาศัยและสถาปัตยกรรมวิชานี้ในพาร์ทต้นเราจะคุยกันในเรื่องของทฤษฎีหลักการแล้วก็แนวคิดของสถาปัตยกรรมอยู่อาศัยนะคะนอกจากนี้ด้วยความที่คนการอยู่อาศัยแล้วก็บริบททางวัฒนธรรมเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันดังนั้นอีกพาร์ทหนึ่งที่มีความจำเป็นมากๆคือการที่ลงพื้นที่ไปสำรวจชุมชนบ้านเรือนต่างๆในตอนท้ายเราจะมีเทอมโปรเจกต์สนุกๆที่ให้นิสิตเนี่ยได้เชื่อมโยงความรู้ความเข้าใจในเชิงทฤษฎีกับความรู้ความเข้าใจการสังเกตการสัมภาษณ์การสอบถามผู้คนในพื้นที่ออกมาเป็นงานสนุกตัวอย่างของวิทยานิพนธ์ในระดับปริญญาโทนะคะเนื่องจากอาจารย์เนี่ยมีความสนใจในเรื่องของการอยู่อาศัยแล้วก็บริบทวัฒนธรรมเอเชียรวมไปถึงสถาปัตยกรรมที่มีรากเหง้าจากวัฒนธรรมไทยดังนั้นเนี่ยตัวอย่างของงานในช่วง 4-5 ปีที่นิสิตที่อยู่ภายใต้ที่ปรึกษาของอาจารย์ทำเนี่ยก็จะมียกตัวอย่างเช่นงานที่ศึกษาในเรื่องของสัดส่วนแล้วก็องค์ประกอบสถาปัตยกรรมไทยซึ่งมี case study เป็นวัดโพรวมไปถึงการศึกษาในเรื่องของคุณลักษณะแล้วก็ความหมายของตรอกในชุมชนเมืองเก่าของพื้นที่ทางสังคมในชุมชนเมืองเก่าเช่นนี้เป็นต้นส่วนในตัวอย่างของหนังสือนะคะอาจารย์มีหนังสือที่ชื่อว่าที่ว่างในระหว่างในการอยู่อาศัยญี่ปุ่นซึ่งเป็นการพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างการอยู่อาศัยญี่ปุ่นแล้วก็บริบทของสังคมวัฒนธรรมญี่ปุ่นผ่านพื้นที่ในระหว่างคืออะไรถ้าเรายกตัวอย่างพื้นที่ในระหว่างของบ้านไทยก็คือพวกระเบียงชานแล้วก็ใต้ถุนสำหรับในบริบทของญี่ปุ่นก็มีระเบียงเหมือนกันแต่เราเรียกว่าเอ็นกาวะแล้วก็ในส่วนที่เป็นพื้นดินก็มีเช่นเดียวกันแต่ว่าจะเรียกด้วยคำพูดที่แตกต่างกันออกไปจะเรียกว่าโดมะหรือว่าโทรินิวะก็จะเป็นการคลี่ถึงพัฒนาการของการอยู่อาศัยและพื้นที่ในระหว่างออกเป็นแต่ละยุคแต่ละสมัยก็เนื่องจากบริบทแวดล้อมในปัจจุบันเนี่ยคือเราจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของความยั่งยืนดังนั้นในท็อปิกของการวิจัยที่อาจารย์กำลังดำเนินอยู่เนี้ยก็จะเป็นการศึกษาโฟกัสในเรื่องของเรือนร้านค้าเก่าที่มีการปรับประยุกต์ใช้ให้ตอบรับกับในบริบทปัจจุบันก็เราก็จะมีการศึกษาทั้งพัฒนาการในภาพรวมของ layout ของ space ว่ามันมีการปรับแปลสัดส่วนความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่ส่วนอื่นอย่างไรเช่นไรถึงแม้ว่า Topic of Interest ของอาจารย์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชุมชนบ้านๆหรือว่าเป็นอาคารบ้านเรือนในอดีตแต่ว่าเจตนาในการศึกษาครั้งนี้มันไม่ได้จบอยู่แค่ศึกษาอดีตและจบไปในตัวแต่เรายังมีความมุ่งหวังว่าอย่างน้อยบทเรียนที่เราได้ถอดเรียนรู้จากข้าวของต่างๆถึงแม้จะเป็นมรดกวัฒนธรรมสามัญเนี่ยมันมีศักยภาพในการส่งต่อเพื่อเสริมสร้างเพื่อตีความทำความเข้าใจการออกแบบสถาปัตยกรรมร่วมสมัยแล้วก็ในภาพรวมเนี้ยในจุดเริ่มเล็กๆน้อยๆเนี้ยมันน่าจะเป็นตัวที่ช่วยในการก่อร่างก่อรูปให้เกิดสังคมที่น่าอยู่สร้างสรรค์แล้วก็ยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะ